ลองจินตนาการดูนะครับว่ากระบวนการที่แบบว่าเต็มไปด้วยความโกลาหลคาดเดาไม่ได้แล้วก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตามากที่สุดอย่างการให้กำเนิดชีวิตมนุษย์เนี่ยวันหนึ่งมันถูกนำมาถอดรหัสจนกลายเป็นสิ่งที่มีตัวชี้วัดชัดเจนดูสิครับอืมมันเป็นภาพที่ต่างจากที่เราเคยคิดไว้เยอะเลยนะคะ ใช่ไหมครับคือพวกเรามักจะคุ้นเคยกับภาพจำของความโรแมนติกหรือแบบปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติอะไรทำนองนี้ แต่พอเราก้าวเข้าสู่โลกของเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ในยุคปัจจุบันเนี่ยความไม่แน่นอนพวกนั้นมันกลับถูกแทนที่ด้วยตัวเลขสถิติที่แบบทำให้ต้องหยุดคิดเลยครับอย่างเช่นอัตราความสำเร็จที่พุ่งสูงไปถึง 80%โหตัวเลขนี้คือการดึงเอาความน่าจะเป็นแบบสุ่มออกไปจากสมการของชีววิทยาเลยนะคะ ถือเป็นการพลิกแกนความคิดของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ค่ะอ่าฮะเพราะว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยไม่ใช่เครื่องจักรที่เราจะไปคำนวณผลลัพธ์ได้100%ไงคะมันเต็มไปด้วยตัวแปรระดับเซลล์ระดับฮอร์โมนไปจนถึงระดับอารมณ์เลยการที่เขาสามารถควบคุมปัจจัยทางชีววิทยาที่ซับซ้อนมหาศาลจนได้ตัวเลขความสำเร็จระดับนี้เนี่ยมันสะท้อนเลยค่ะว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้ทำงานอยู่แค่ในหลอดทดลองอีกต่อไปแล้วแต่มันแทรกซึมเข้าไปจัดการกับทุกสภาวะแวดล้อมของการสร้างชีวิตเลยค่ะ นั่นแหละครับจุดนี้แหละที่น่าสนใจมากแล้วก็เป็นที่มาของภารกิจการเจาะลึกข้อมูลของเราในครั้งนี้ครับซึ่งข้อมูลที่เราจะนำมากางดูกันเนี่ยมาจากฐานข้อมูลเว็บไซต์และก็รายงานระดับองค์กรของ Safe Fertility Group ครับอืเป็นข้อมูลชุดล่าสุดเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดณวันพุธที่17มิถุนายนปี2026นี้เลยครับความน่าทึ่งก็คือชุดข้อมูลนี้มันไม่ได้มีแค่งานวิจัยทางการแพทย์หรือว่าแบบแคตตาล็อกบริการสำหรับผู้มีบุตรยากเท่านั้นนะครับแต่มันครอบคลุมไปถึงเทรนด์ไลฟ์สไตล์บทความสังคมแล้วก็ที่พีคที่สุดเลยคือมันมีรายงานงบการเงินและข้อมูลนักลงทุนสัมพันธ์รวมอยู่ด้วยครับน่าสนใจมากค่ะ คือมันมีความหลากหลายของข้อมูลสูงมาก ถูกต้องครับภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการถอดรหัสว่าคลินิกผู้มีบุตรยากในยุคปัจจุบันเนี่ยเขานำเอาวิทยาศาสตร์ระดับไมโครสโคปิกการบริการที่แทบจะอุ้มฉู่ผู้เข้ารับการรักษาแล้วก็โครงสร้างความกดดันของธุรกิจระดับมหาชนมาประกอบร่างกันเพื่อตอบสนองความปรารถนาอันลึกซึ้งที่สุดของมนุษย์ซึ่งก็คือการสร้างครอบครัวได้ยังไงครับคือถ้าเรามองผ่านเลนส์แบบเดิมนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์การแพทย์ การบริการระดับพรีเมียมแล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่คนละจักรวาลกันเลย แต่ข้อมูลชุดนี้มันกำลังชี้ให้เห็นว่าทั้งหมดนี้แหละค่ะคือระบบนิเวศเดียวกัน อืมเป็นระบบนิเวศที่เชื่อมถึงกันหมด ใช่ค่ะ เป็นระบบที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อค้ำยันเป้าหมายเดียว นั่นก็คือผลลัพธ์ที่เชื่อถือได้นั่นเองค่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ด่านแรกเลยดีกว่าครับ สิ่งที่สะดุดตาผมตั้งแต่หน้าแรกเลยคือประวัติศาสตร์ของพวกเขาครับ คือคลินิกแห่งนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2007 แต่ไฮไลท์สำคัญคือเขาเป็นคลินิกแห่งแรกในประเทศไทยเลยนะครับ ที่ได้รับการรับรองจากมาตรฐานที่ชื่อว่า RTAC อ่า มาตรฐานของทางออสเตรเลียใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ มาจากทั้งออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย สิ่งที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างการบริการและดึงดูดความสนใจผมมากที่สุดเลย ก็คือระบบที่เขาเรียกว่า personal assistant หรือ PA แบบ1 ต่อ 1ครับ ที่จะคอยดูแลประกบผู้เข้ารับการรักษาตั้งแต่ต้นจนจบเลย แถมยังรองรับได้สารพัดภาษาด้วยนะครับ ทั้งอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น แล้วก็เวียดนาม คือต้องบอกก่อนนะคะว่ามาตรฐาน RTAC เนี่ยมันไม่ใช่แค่ใบประกาศเกียรติคุณที่เอาไว้ติดแปะข้างผนังคลินิกเฉยๆนะคะแต่มันคือแบบสมุดปกขาวที่กำหนดระเบียบปฏิบัติที่เข้มงวดมากๆในทุกกระบวนการเลยค่ะตั้งแต่การจัดการในห้องแลบไปจนถึงการดูแลสภาพจิตใจของผู้เข้ารับการรักษาเลยโหฟังดูจริงจังมากเลยครับมากค่ะซึ่งระบบ PA แบบ1 ต่อ 1ที่ข้อมูลระบุไว้เนี่ยก็คือกลไกหลักที่มาตอบสนองต่อมาตรฐานนี้โดยตรงเลยเพราะเราต้องไม่ลืมนะคะว่ากระบวนการทำเด็กหลอดแก้วมันสร้างความเครียดมหาศาลมากทั้งจากการกระตุ้นฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายสวิงสวายแล้วก็ความกังวลใจว่าแบบเราจะพลาดขั้นตอนไหนไปหรือเปล่าอ่าผมพอจะนึกภาพออกละคือถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆนะครับระบบ PA แบบ1 ต่อ 1นี้เนี่ยมันก็ทำงานเหมือนกับหอควบคุมการบินหรือ Air Traffic Controller สำหรับร่างกายของผู้เข้ารับการรักษานั่นเองครับ หอควบคุมการบินเลยเหรอคะน่าสนใจค่ะลองขยายความหน่อยได้ไหมคะได้เลยครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าตัวยาแต่ละตัวตารางนัดหมายระดับฮอร์โมนในเลือด
รวมไปถึงสภาพจิตใจเนี่ยล้วนเป็นเหมือนเครื่องบินที่บินวนอยู่เต็มท้องฟ้าไปหมดเลยหอควบคุมการบินส่วนตัวนี้ก็จะรับหน้าที่สื่อสารกับนักบินซึ่งก็คือทีมแพทย์โดยตรงคอยมอนิเตอร์สถานการณ์แบบเรียลไทม์เลยครับเพื่อจัดการไม่ให้มีข้อมูลไหนตกหล่นหรือป้องกันไม่ให้มีเครื่องบินลำไหนชนกันกลางอากาศครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ แล้วเอาจริงๆในทางการแพทย์เนี่ย การลดภาระทางความคิดหรือ cognitive load ด้วยหอควบคุมการบินส่วนตัวที่ว่าเนี้ยมันมีผลโดยตรงต่อความสำเร็จเลยนะคะ อ้าวมันเกี่ยวข้องกันโดยตรงขนาดนั้นเลยเหรอครับเกี่ยวสิคะ เพราะว่าเมื่อผู้เข้ารับการรักษาต้องมานั่งกังวลว่า แบบพรุ่งนี้ฉันต้องฉีดยากี่โมงหรือหมอรู้ผลเลือดล่าสุดของฉันหรือยัง ระดับความเครียดและฮอร์โมนคอร์ติซอลในร่างกายก็จะลดลงค่ะ ซึ่งไอ้เจ้าคอร์ติซอลที่สูงเกินไปเนี่ยมันส่งผลร้ายต่อสภาพแวดล้อมของมดลูกและการฝังตัวของตัวอ่อนโดยตรงเลยค่ะ อืมแปลว่าการบริการที่ดูเหมือนจะเป็นการอำนวยความสะดวกแบบพรีเมียมทั่วๆไปแท้จริงแล้วมันคือการเตรียมความพร้อมทางสรีรวิทยาอย่างหนึ่งเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และนี่แหละค่ะคือฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดหมายปลายทางระดับโลก หรือ world class destination สำหรับนักท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ที่หลั่งไหลเข้ามาในไทยค่ะ แต่ว่านะครับไอ้หอควบคุมการบินจะทำงานได้สมบูรณ์แบบไร้ที่ติแค่ไหน ท้ายที่สุดแล้ว เครื่องยนต์หลักหรือเทคโนโลยีเบื้องหลัง ก็ต้องมีประสิทธิภาพระดับเทพด้วยเหมือนกัน ซึ่งนี่ก็นำเราไปสู่ตัวเลขที่เกริ่นไว้ตอนต้นครับ 80% ใช่ค่ะ เป็นตัวแรกที่โดดเด่นมาก ครับซึ่งอัตราความสำเร็จนี้ในข้อมูลระบุว่ามาจากการทำ ICSI ร่วมกับการคัดกรองพันธุกรรม PGT แต่แบบพอผมกวาดสายตาดูรายละเอียดบริการทางการแพทย์ในส่วนอื่นๆครับมันเหมือนผมกำลังอ่านคู่มือวิศวกรรมอะไรสักอย่างเลยครับ ยังไงคะ มันซับซ้อนมากเหรอคะ คือมันเต็มไปด้วยตัวย่อภาษาอังกฤษที่ชวนปวดหัวมากเลยครับ มีตั้งแต่ TSE PSA IMSI แล้วก็มี Max Sperm Technology ตู้เลี้ยงตัวอ่อน Embryoscope Plus ไปจนถึงผลงานวิจัยล่าสุดในงาน ASFI P 2026 ที่มีชื่อหัวข้อว่า Validation of a 1MB Inherited CNV Detected by PGTA ฟังดูวิชาการจ๋ามากเลยค่ะ ใช่ครับ เอาตรงๆเลยนะครับ ตัวย่อพวกนี้มันฟังดูเหมือนภาษาที่ใช้เขียนโคดคอมพิวเตอร์มากกว่าการสร้างชีวิตมนุษย์ซะอีก มันทำให้กระบวนการทั้งหมดนี้ดูเป็นความเย็นชาของเครื่องจักร แล้วก็ดูเป็นห้องแลบที่เย็นชาเกินไปหรือเปล่าครับ เป็นมุมมองที่สะท้อนความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าพอเป็นเรื่องของเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ย มันมักจะมาพร้อมกับกำแพงของคำศัพท์ที่ดูแข็งกระด้างเสมอ แต่ว่าถ้าเราลองถอดรหัสตัวย่อพวกนี้ดูนะคะ เราจะพบว่าไอ้การเขียนโค้ดที่ว่าเนี่ยแหละค่ะ คือขีดสุดของความใส่ใจในระดับไมโครเลย อ้าวเหรอครับ มันใส่ใจยังไงครับไอตัวย่อพวกนี้ ลองแบ่งกลุ่มดูแบบนี้นะคะ กลุ่มแรกคือ TESA กับ PESA อันนี้คือวิวัฒนาการที่เข้ามาช่วยเหลือฝ่ายชายที่มีปัญหาแบบไม่มีอสุจิในน้ำอสุจิเลยค่ะ มันคือกระบวนการทางการแพทย์ในการเข้าไปดึงเอาอสุจิออกมาจากแหล่งกำเนิดโดยตรงเลยค่ะ ก็คือแก้ปัญหาที่ต้นตอเลย ใช่ค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 2 คือ IMSI กับ MACS Sperm Analysis อันนี้เปรียบเสมือนระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด หรือจะเรียกว่าเป็น VIP Bouncer ก็ได้ค่ะ เข้าคลับเนี่ยเหรอครับ ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย แต่ในบริบทนี้เนี่ยแขกที่เข้างานก็คือเซลล์อสุจิค่ะ คือ IMSI เนี่ยจะเป็นการใช้กล้องจุลทรรศน์ที่ขยายภาพได้ถึง 6,000 เท่า เพื่อดูรูปร่างของอสุจิแบบเจาะลึกสุดๆ ส่วน Max Sperm ก็คือการใช้พลังงานแม่เหล็ก เข้ามาคัดกรองอสุจิที่มีการแตกหักของ DNA ออกไปค่ะ โอ้โห ขยาย 6,000 เท่าเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ หมายความว่าระบบเนี้ยจะสกัดกั้นอสุจิที่ดูภายนอกเหมือนจะแข็งแรง แต่จริงๆมีความเสียหายซ่อนอยู่ภายใน ไม่ให้หลุดเข้าไปใกล้เซลล์ไข่ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการ ICSI ซึ่งก็คือการนำอสุจิระดับซูเปอร์อีลิตตัวนั่นแหละ ฉีดเข้าไปในไข่โดยตรง โอ้โห เห็นภาพชัดมากครับ ถ้างั้นไอ้เจ้า Embryoscope Plus นี่ก็คงจะเป็นเหมือนโรงแรม 5 ดาวที่ใช้เลี้ยงดูตัวอ่อนที่ผสมสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ เป็นโรงแรม 5 ดาวที่ล้ำกว่านั้นค่ะ เพราะมีระบบ AI คอยเฝ้าดูตลอด 24 ชั่วโมงเลย มันคือตู้เลี้ยงตัวอ่อนแบบ Time Lapse ค่ะ ที่แพทย์สามารถสังเกตพัฒนาการของตัวอ่อนได้ทุกวินาที โดยที่ไม่ต้องนำตัวอ่อนออกมาสัมผัสกับอากาศภายนอกเลย เป็นการลดการรบกวนสภาพแวดล้อมให้เหลือน้อยที่สุดค่ะ ฮะพอฟังแบบนี้แล้วเนี่ย การเข้าไปแทรกแซงในทุกขั้นตอนของเขา
มันก็ดูเป็นความพยายามที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ แต่ว่าไอ้ชื่องานวิจัย 1MB อะไรยาวๆนั่นแหละครับมันคืออะไรทำไมเราถึงต้องไปยุ่งกับ DNA ในระดับที่ลึกขนาดนั้นด้วยครับ อันนี้คือจุดที่เชื่อมโยงกับตัวเลข 80% อย่างมีนัยสำคัญที่สุดเลยค่ะ คือ PGT หรือการตรวจคัดกรองพันธุกรรมตัวอ่อนก่อนฝังตัวเนี่ย โดยทั่วไปเขาจะดูแค่ว่าตัวอ่อนมีโครโมโซมครบ 46 แท่งหรือเปล่า แต่งานวิจัยปี 2026 ของทีม SAFE ที่พูดถึง 1MB หรือ 1 megabase นั้นน่ะ มันคือการซูมเข้าไปดูความผิดปกติในระดับที่ลึกมากๆเลยค่ะ ลึกระดับไหนครับเนี่ย คือ1 megabase เป็นหน่วยวัดขนาดของ DNA ที่เล็กจิ๋วมากๆค่ะ การที่เขาสามารถตรวจสอบความผิดปกติทางพันธุกรรมในสเกล 1 MB ได้ รวมถึงการศึกษาตัวอ่อนที่มีโครโมโซมก้ำกึ่งหรือที่วงการเรียกว่า intermediate copy numbers เนี่ย มันหมายความว่าเขาไม่ได้แค่กรองหาดาวน์ซินโดรมทั่วไปแล้วนะคะ แต่เขากำลังหารอยรั่วเล็กๆในระดับไมโครสโคปิกที่อาจจะเป็นสาเหตุให้ตัวอ่อนไม่ฝังตัว หรือทำให้เกิดการแท้งในระยะเริ่มต้นค่ะ อืม ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือ แทนที่จะดูแค่ว่าหนังสือสารานุกรมมีจำนวนหน้าครบไหม พวกเขากำลังเปิดหาคำผิดที่ซ่อนอยู่ในแต่ละย่อหน้าเลย เพื่อให้แน่ใจจริงๆว่าชีวิตที่กำลังจะเกิดมา จะแข็งแรงแล้วก็ปราศจากโรคร้ายแรงทางพันธุกรรม ใช่ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ตรงประเด็นมาก โอเคครับ ผมเริ่มเห็นภาพแล้วล่ะ ว่าทำไมอัตราความสำเร็จถึงสูงขนาดนี้ แต่ที่น่าสนุกไปกว่านั้นนะครับ คือพอผมเลื่อนดูข้อมูลในส่วนถัดไปเนี่ย มันกลับกลายเป็นการหักมุมอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ๆ อ้าว หักมุมยังไงคะ ก็เมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันถึงเทคโนโลยีวิเคราะห์ DNA ที่ล้ำหน้าระดับควอนตัมใช่ไหมครับ แต่อีกหน้าหนึ่งในส่วนบทความไลฟ์สไตล์ช่วงกลางปี 2026 ของเขาเนี่ย กลับมีเรื่องของการใช้การฝังเข็ม เพื่อปรับสมดุลฮอร์โมนเตรียมความพร้อมสำหรับทำ IVF ครับ แล้วก็ยังมีบทความว่าด้วยพฤติกรรม work-life balance เพื่อสนับสนุนความสำเร็จในการทำเด็กหลอดแก้วอีก อ๋อ เป็นเรื่องของการแพทย์ทางเลือกและการดูแลตัวเองเนาะ ใช่ครับ คือมันเหมือนกับการจับเอานักฟิสิกส์ควอนตัมมานั่งทำงานโต๊ะเดียวกับปรมาจารย์เซนเลยนะครับเนี่ย ฮ่าฮ่าเป็นการจับคู่ที่ดูเหมือนจะย้อนแย้งนะคะ แต่เอาจริงๆนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญของการแพทย์ยุคใหม่เลย เพราะร่างกายมนุษย์เนี่ยไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่เราจะแค่แบบกดป้อนโค้ดที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วเครื่องจะรันได้เลยเสมอไป อืม จริงด้วยครับ ต่อให้เราคัดเลือกตัวอ่อนที่เพอร์เฟกระดับ 1 mBEC ได้นะคะ แต่ถ้าเปรียบเทียบมดลูกเป็นดิน แล้วดินนั้นมันเต็มไปด้วยความเครียด ระบบไหลเวียนเลือดก็ไม่ดี ตัวอ่อนก็ไม่อาจเติบโตได้หรอกค่ะ การฝังเข็มในทางการแพทย์แผนจีนที่เอามาผสมผสานกับตะวันตกเนี่ยมันได้รับการพิสูจน์แล้วนะคะ ว่าช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะสืบพันธุ์ได้จริง และก็กระตุ้นการหลั่งเอนโดรฟินเพื่อปรับสมดุลระบบประสาทอัตโนมัติด้วยค่ะ สรุปก็คือ เทคโนโลยีสุดล้ำมีหน้าที่คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุด ส่วนปรมาจารย์เซนหรือศาสตร์การฝังเข็มและ work-life balance เนี่ยก็มีหน้าที่เตรียมดินให้ร่วนซุย แล้วก็อุดมสมบูรณ์ที่สุด ใช่ค่ะ เป็นการทำงานร่วมกันแบบองค์รวมที่สมบูรณ์แบบมาก และสิ่งที่ขยายขอบเขตของการดูแลแบบองค์รวมไปอีกขั้นก็คือข้อมูลในหมวดสังคมครับ ผมเห็นเขาลงบทความอัปเดตเกี่ยวกับการสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศ หรือ marriage equality แล้วก็ทางเลือกสำหรับกลุ่ม LGBTQ+ ด้วยนะครับ รวมถึงมีคู่มือการแช่แข็งไข่สำหรับคนยุคใหม่ในกรุงเทพด้วย ข้อมูลส่วนนี้มันสะท้อนภาพภูมิทัศน์ทางสังคมของปี 2026 ได้อย่างชัดเจนมากเลยค่ะ คือวิทยาศาสตร์เจริญพันธุ์เนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่แค่รักษาโรค มีบุตรยากให้กับคู่สมรสชายหญิงแบบดั้งเดิมอีกต่อไปแล้ว มันไปไกลกว่านั้นแล้วใช่ไหมครับ ไปไกลกว่าเยอะเลยค่ะ ตอนนี้วิทยาศาสตร์กำลังทำหน้าที่เป็นกุญแจปลดล็อกข้อจำกัดทางชีววิทยาและเวลาให้กับความหลากหลายทางสังคมค่ะ อย่างการแช่แข็งไข่เนี่ยมันก็คือการหยุดนาฬิกาชีวภาพให้ผู้หญิงสามารถโฟกัสกับหน้าที่การงานได้ โดยไม่ต้องถูกบีบคั้นด้วยเรื่องของอายุ เข้าใจเลยครับ ส่วนในกลุ่ม LGBTQ+ เทคโนโลยีเหล่านี้มันก็คือสะพานที่เชื่อมโยงให้พวกเขาสามารถเติมเต็มคำว่าครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ มันคือการที่สถาบันทางการแพทย์เขามองลึกลงไปถึงบริบทความเป็นมนุษย์จริงๆ ไม่ใช่แค่มองผู้เข้ารับการรักษาเป็นเพียงเซลล์ไข่และอสุจิค่ะ ถือเป็นการปรับตัวของวงการแพทย์ที่ล้อไปกับวิวัฒนาการของสังคมได้อย่างกลมกลืนมากจริงๆครับ เอาละครับ พวกเราเจาะลึกทั้งความล้ำหน้าทางวิทยาศาสตร์ การดูแลแบบองค์รวม และก็มิติทางสังคมไปแล้ว ทีนี้ผมขอพาผู้ฟังทุกท่านเปลี่ยนโหมดไปสู่ข้อมูลส่วนที่ผมมองว่ามีความท้าทายที่สุดในชุดข้อมูลนี้กันบ้างครับ เรื่องอะไรคะ ฟังดูน่าตื่นเต้นเชียว มิติทางธุรกิจครับ
คือในเว็บไซต์เนี่ยมีการเปิดหน้านักลงทุนสัมพันธ์หรือ Investor Relations อย่างชัดเจนเลย ระบุเลยครับว่า SAFE เป็นบริษัทมหาชน มีหุ้นซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ที่ราคา 5.60 บาทต่อหุ้น อันนี้คือข้อมูลปริมาณการซื้อขายที่ 222,100 หุ้น ณ กลางเดือนมิถุนายน 2026 นะครับ มีการเปิดเผยงบการเงินไตรมาสแรก มีรายงาน One Report และมีสาขาขยายไปถึง 5 แห่ง ทั้งที่เกษตร อมรินทร์รามินทราศรีราชา ขอนแก่น แล้วก็ภูเก็ตด้วยครับ เป็นการเติบโตทางธุรกิจที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ครับ แต่ตรงนี้แหละที่ผมขออนุญาตตั้งคำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยครับ การเอาธุรกิจที่ทำเรื่องละเอียดอ่อนมากๆ อย่างการสร้างชีวิต เข้าสู่ตลาดหุ้นที่ถูกขับเคลื่อนด้วยผลกำไร การเติบโตและเงินปันผลเนี่ย มันไม่นำไปสู่ความขัดแย้งทางผลประโยชน์หรือ conflict of interest หรอครับ เป็นประเด็นที่แหลมคมมากค่ะ ใช่ไหมล่ะครับ คืออะไรจะเป็นตัวการันตีว่า แพทย์จะไม่ถูกบอร์ดบริหารกดดัน ให้ต้องคอยเชียร์แพ็กเกจการรักษาที่แพงที่สุด เพื่อแค่ทำยอดให้ถึงเป้าในไตรมาสที่ 3ล่ะครับ เข้าใจเลยค่ะ เป็นความกังวลที่สมเหตุสมผลมาก แล้วก็เกิดขึ้นได้เสมอเวลาที่โลกของทุนนิยมมาบรรจบกับโลกของจริยธรรมทางการแพทย์นะคะ แต่ว่าถ้าเราลองวิเคราะห์จากโครงสร้างความโปร่งใสที่ตลาดหลักทรัพย์เขากำหนดไว้ เราจะพบกลไกที่น่าสนใจมากค่ะ มันมีกลไกยังไงบ้างครับ คือการเปลี่ยนสภาพจากคลินิกเอกชนทั่วไปมาเป็นบริษัทมหาชนเนี่ย มันหมายความว่าองค์กรนั้นน่ะไม่สามารถบริหารงานแบบระบบครอบครัวหรือระบบปิดได้อีกต่อไปแล้วนะคะ พวกเขาจะถูกบังคับให้ต้องมีคณะกรรมการตรวจสอบหรือ Audit Committee ที่เป็นอิสระ มีระบบบัญชาธิบาลที่เข้มงวดมากๆ แล้วก็ต้องมีช่องทางรับเรื่องร้องเรียนที่โปร่งใสด้วยค่ะ แปลว่ายิ่งอยู่ในตลาดหุ้นก็ยิ่งถูกจับตามอง แล้วก็ยิ่งต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นอย่างนั้นเหรอครับ ถูกต้องในแง่หนึ่งเลยค่ะ ลองคิดภาพตามนะคะ ในตลาดทุนยุคปัจจุบันเนี่ย ข่าวเช้าหรือข้อผิดพลาดทางการแพทย์ที่เกิดจากการละเมิดจริยธรรมเพียงแค่ครั้งเดียว มันสามารถทำให้มูลค่าบริษัทหลักพันล้านหายวับไปได้ในชั่วข้ามคืนเลยนะคะ โห จริงด้วยครับ ความเสี่ยงตรงนี้มันสูงมาก ใช่ค่ะ ดังนั้นมาตรฐานทางการแพทย์ที่เข้มงวดอย่าง RTCA และความโปร่งใสทางการเงินของตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มันจึงทำงานล้อกันไป แล้วก็เป็นเกราะคุ้มกันซึ่งกันและกันค่ะ นอกจากนี้การที่เขาขยายสาขาไปถึง 5 แห่งทั่วประเทศด้วยมาตรฐานเดียวกัน มันยังต้องอาศัยเม็ดเงินลงทุนมหาศาลด้วยนะคะ ซึ่งการเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็คือช่องทางในการระดมทุน เพื่อเอาไปอัปเกรดเทคโนโลยีให้ล้ำสมัยอยู่เสมอใช่ไหมครับ เพราะของอย่างตู้ EmbryoScope Plus หรือเทคโนโลยีถอดรหัส DNA ระดับ 1MB เนี่ย มันก็คงไม่ใช่เครื่องมือที่คลินิกธรรมดาทั่วไปจะลงทุนซื้อมาตั้งไว้ได้ง่ายๆแน่ๆ ใช่เลยค่ะ ต้นทุนของนวัตกรรมพวกนี้มันสูงมาก การมีโครงสร้างธุรกิจที่แข็งแกร่งมันเปิดโอกาสให้เขาสามารถดึงดูดทั้งเครื่องมือระดับไฮเอ็นแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ระดับหัวกะทิเข้ามาในองค์กรได้ค่ะ อ่ะฮะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว ผลประโยชน์จากโครงสร้างทุนที่แข็งแรงนี้เนี่ยมันก็จะถูกส่งต่อไปยังผู้เข้ารับการรักษาในรูปแบบของผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ซึ่งก็คือความหวังในระดับ 80% นั่นเองค่ะ สรุปก็คือระบบนิเวศของคลินิกมหาชนแห่งนี้ ถูกออกแบบมาให้ความโปร่งใสทางธุรกิจเป็นตัวรับประกันคุณภาพทางการแพทย์สินะครับ เพราะถ้ามาตรฐานตกเมื่อไหร่ นั่นหมายถึงหายนะของความเชื่อมั่นทั้งจากฝั่งคนไข้แล้วก็นักลงทุนเลย มองแบบนั้นได้เลยค่ะ เป็นการไขข้อข้องใจที่ทำให้เห็นภาพรวมที่สมบูรณ์มากเลยครับ ข้อมูลชุดนี้พาพวกเราเดินทางมาไกลมากจริงๆ ตั้งแต่การเจาะลึกระดับโครโมโซมไปจนถึงโครงสร้างตลาดทุนระดับประเทศเลย ข้อมูลจาก Safe Fertility Grip ในปี 2026 นี้ ถือเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากๆ ของคำว่าเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ยุคใหม่ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของหมอกับคนไข้ในห้องตรวจเล็กๆ อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือสถาปัตยกรรมที่ซับซ้อนและงดงามในการสร้างชีวิตเลยล่ะค่ะ ใช่ครับ พวกเราได้เห็นแล้วว่า การหลอมรวมการระหว่างหอควบคุมการบินส่วนตัวที่คอยปลดเปลื้องความเครียด เทคโนโลยีคัดกรองระดับไมโครสโคปิกที่ตามล่าหาข้อบกพร่องที่เล็กที่สุด การอบกอดความหลากหลายทางเพศด้วยความเข้าใจ แล้วก็โครงสร้างที่โปร่งใสระดับบริษัทมหาชนเนี่ย มันสามารถผลักดันให้ความปรารถนาในการสร้างครอบครัว กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้จริงๆครับ ฟังแล้วก็แอบทึ่งกับความก้าวหน้าของมนุษย์เรานะคะเนี่ย ใช่ครับ แต่ว่าก่อนที่พวกเราจะจบการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากให้ผู้ฟังทุกท่านลองเก็บไปคิดขยายความต่อครับ น่าสนใจค่ะ ลองว่ามาเลยค่ะ
คือถ้าหากเรามาถึงจุดที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าจนสามารถการันตีอัตราความสำเร็จได้สูงถึง 80%แถมยังสามารถคัดกรองโรคร้ายแรงทางพันธุกรรมล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำพร้อมกับมอบตารางเวลาที่ยืดหยุ่นให้มนุษย์เราสามารถจัดการชีวิตคู่และชีวิตการทำงานได้อย่างลงตัวแบบนี้เนี่ยในทศวรรษหน้านิยามของคำว่าการสืบพันธุ์แบบธรรมชาติจะถูกตั้งคำถามหรือเปล่าครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ ใช่ไหมครับ คือมันเป็นไปได้ไหมครับที่เทคโนโลยีเหล่านี้จะไม่ใช่แค่ทางเลือกสำรองสำหรับผู้ที่มีสภาวะมีบุตรยากอีกต่อไป แต่อาจจะขยับขึ้นมาเป็นมาตรฐานใหม่ เป็นด่านแรกที่มนุษย์ยุคใหม่ทุกคนเลือกใช้ เพื่อเริ่มต้นสร้างครอบครัวอย่างปลอดภัย และสมบูรณ์แบบที่สุด เท่าที่เทคโนโลยีจะเอื้ออำนวย โห เป็นประเด็นทางวิวัฒนาการที่ลึกซึ้งมากจริงๆค่ะ มันชวนให้เราตั้งคำถามถึงทิศทางของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในอนาคตอันใกล้นี้เลยทีเดียวนะคะ นั่นแหละครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ไม่ว่าจุดเริ่มต้นของการสร้างชีวิต จะมาจากความโรแมนติกแบบคลาสสิก หรือมาจากกระบวนการ1 เมกะบลัสในห้องแลบที่ล้ำสมัยแค่ไหน ปลายทางของมันก็ยังคงหล่อหลอมมาจากความรัก และความตั้งใจของมนุษย์อยู่ดีครับ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้นะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม และร่วมเดินทางไปกับพวกเรา และพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ